นี่เขาเรียกว่าสมดุลเสถียร balancing bird หลักการทำงานของมันเป็นไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ที่แน่ๆนะซื้อมาผิดไซส์ตัวเนี้ยซื้อไซส์ S มาความจริงนะซื้อไซส์ M ไซส์ L อ่ะเจ๋งกว่าเยอะเพราะเวลาเปิดขวดเนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดมันจะออกยากนิดนึงต้องฝึกบ่อยๆนี่ออกละแต่ที่เลือกมาเพราะว่ามันตั้งโต๊ะคอมได้สวยดีไงขนาดมันเล็กนี่ดูนี่ก่อนนี่ไงสมดุลเสถียรหลักการมันเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆนะมันจะอยู่ในสภาพเนี้ยไปอีกหลายปีจนกว่าเชือกผูกรองเท้าเนี่ยมันจะเปาะและขาดไปเองส่วนใครเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไร้สาระนะแต่สำหรับผมอะรู้สึกทึ่งทุกครั้งนะครับที่ได้เห็นอะไรแบบเนี้ย